Honda City Pan Turbo นะครับมาเพิ่มความหรูหราด้วยระบบไฟท้ายตอนนี้ถูกออกแบบมาเป็นไฟเลี้ยววิ่งไดนามิกตั้งแต่โคมด้านในทับทิมวิ่งออกไปด้านนอกนะครับไฟถอยยังเป็นสีขาวที่ให้ความขาวสว่างงานออกแบบนะครับลิขสิทธิ์เจ้าเดียวของศูนย์บริการแบงกิ้งคุณสามารถที่จะถ่ายรูปไฟท้ายและส่งมาให้เราออกแบบได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายงบประมาณเริ่มต้นนะครับ 9,900 บาทHonda City Pan Turbo นะครับมาเพิ่มความหรูหราด้วยระบบไฟท้ายไฟเลี้ยววิ่งไดนามิกและแถมไฟถอยเป็นสีขาวมีประโยชน์ในเรื่องของการถอยหลังนะฮะและรถท่านใดที่มีกล้องหลังนะครับจะยิ่งมองเห็นกล้องหลังชัดเจนเพราะมีไฟท้ายที่มีไฟถอยเป็นสีขาวนะครับต้องบอกว่า City Pan Turbo ก่อนหน้านี้โคมไฟท้ายตำแหน่งไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้กระพริบตำแหน่งไฟทับทิมด้านในจะเป็นหลอดไส้ที่เป็นสีส้มที่ออกมาให้เป็นแสงให้สัญญาณว่าถอยรถนั่นเองตอนนี้ถูกออกแบบมาเป็นไฟเลี้ยววิ่งไดนามิกตั้งแต่โคมด้านในทับทิมวิ่งออกไปด้านนอกนะครับซึ่งรถรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ก็ออกแบบมาเป็นไฟเลี้ยววิ่งไดนามิกหมดแล้วและนอกจากนี้นะครับไฟถอยยังเป็นสีขาวที่ให้ความขาวและสว่างให้สัญญาณคันหลังนั้นได้เห็นว่ารถของคุณนั้นกำลังถอยงานออกแบบนะครับลิขสิทธิ์เจ้าเดียวของศูนย์บริการแบงกิ้งนะครับคันนี้เป็นคันแรกและท่านผู้ชมนะครับที่ใช้รถรุ่นไหนอยู่ก็สามารถที่จะออกแบบได้นะครับซึ่งงบประมาณเริ่มต้นนะครับถ้าเป็นงานไฟ4ชิ้นนั่นหมายความว่า1 2 3 4ก็คือ4ชิ้นแบบนี้นะครับก็พูดง่ายว่ามีไฟทับทิมด้วยนะครับงบประมาณเริ่มต้นอยู่ 15,000 บาทจากปกติ 25,000 บาทนะแต่ถ้ารถของคุณนั้นเป็นไฟ2ชิ้นก็คือมีแค่ไฟด้านนอกซ้ายขวานะครับจะเริ่มต้น 9,900 บาทนะครับเป็นราคาเริ่มต้นคุณสามารถที่จะถ่ายรูปไฟท้ายและส่งมานะครับให้เราออกแบบได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเราออกแบบถูกใจนะครับก็สามารถที่จะนัดคิวติดตั้งได้เลยนะครับรับรองว่ารถของคุณนั้นจะมีระบบไฟท้ายที่หรูหราไม่ซ้ำใครและทันสมัยมีดีไซน์ที่ฉกเฉี่ยวต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับทางศูนย์บริการแบงกิ้งนะครับออกรายการกระบี่มือหนึ่งเมื่อหลายปีที่แล้วซึ่งออกไปทั้งหมด3ปีซ้อนในเรื่องของงานออกแบบระบบไฟหน้าระบบไฟท้ายวันนี้นะครับเรานำเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับมาสร้างสรรค์ให้กับรถรุ่นใหม่ๆที่ยังไม่มีระบบไฟทันสมัยแบบนี้นะครับมารองรับให้กับรถทุกคันที่อยากได้ไฟแบบรุ่นใหม่ทันสมัยแบบนี้นะครับมาติดตามชมความเท่ความร้ำความสวยงามหรูหราของ City Pan Turbo ระบบไฟท้ายที่มีไฟเลี้ยววิ่งไดนามิกและไฟถอยสีขาวกันครับ